การเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงคุณภาพมีเทคนิควิธีที่สำคัญคือการสังเกตการสัมภาษณ์และการศึกษาเอกสารการสังเกตหรือ observation เป็นการสังเกตที่มีรูปแบบหลายรูปแบบคือการเข้าไปอยู่ในสังคมหรือสนามที่ศึกษาเพื่อทำการสังเกตแบบมีส่วนร่วมที่เรียกว่า participant observation การสังเกตแบบมีส่วนร่วมจึงเป็นวิธีหลักในการเก็บข้อมูลผู้วิจัยจะอยู่ใกล้ชิดกับผู้ให้ข้อมูลและสังคมที่ตนศึกษาเป็นเวลานานเพื่อซึมซับทำความเข้าใจวิถีชีวิตตลอดจนความคิดเห็นของชนกลุ่มนั้นเสมือนว่านักวิจัยเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้นนักวิจัยจึงมีบทบาทเป็นทั้งคนจากภายนอกที่เรียกว่า outsider และเป็นคนในหรือ insider เป็นการแสดงบทบาทของสมาชิกของชุมชนดังนั้นนักวิจัยจึงต้องวางตัวเช่นเดียวกับสมาชิกในสังคมมีการสร้างสัมพันธภาพให้เกิดความไว้วางใจใช้ตนเองเป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลพิจารณาวิธีการที่เหมาะสมเป็นไปได้ในการเข้าถึงแหล่งข้อมูลในการศึกษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีความเป็นอยู่ความเชื่อการดำเนินชีวิตต่างๆอย่างละเอียดด้วยการเป็นผู้สังเกตที่อยู่ในเหตุการณ์สภาพการที่เป็นจริงร่วมเป็นสมาชิกทำกิจกรรมกลุ่มแต่ในขณะเดียวกันผู้วิจัยจะต้องทำตนเป็นกลางไม่เข้ากับกลุ่มสมาชิกย่อยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทำตัวไม่เข้ากับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซึ่งอาจจะมีปัญหาตามมาการแสดงบทบาทของนักวิจัยกับบทบาทของสมาชิกกลุ่มนักวิจัยจะต้องแสดงบทบาทของทั้งสองสถานะให้มีความสมดุลหากนักวิจัยแสดงบทบาทของสมาชิกกลุ่มมากเกินไปอาจละเลยหรือหลงลืมบทบาทของนักวิจัยทำให้ละเลยข้อมูลที่สำคัญเนื่องจากคุ้นเคยเกินไปหากแสดงบทบาทของนักวิจัยมากเกินไปก็อาจขาดสัมพันธภาพที่ดีกับกลุ่มผู้ให้ข้อมูลกลุ่มผู้ให้ข้อมูลอาจขาดความไว้วางใจจึงไม่ให้ข้อมูลก็เป็นได้ดังนั้นการแสดงบทบาทจึงต้องมีความสมดุลและเหมาะสมวิธีการสัมภาษณ์เป็นวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลที่สำคัญอย่างหนึ่งในการวิจัยเชิงคุณภาพลักษณะของการสัมภาษณ์อาจจะเป็นลักษณะของการสนทนามากกว่าที่จะเป็นการสัมภาษณ์ในรูปแบบที่เป็นทางการแต่เป็นลักษณะการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อมูลประสบการณ์ระหว่างผู้วิจัยกับสมาชิกของสังคมมากกว่าการสัมภาษณ์ที่ผู้วิจัยเป็นฝ่ายป้อนคำถามต่างๆและรอรับคำตอบจากผู้ถูกสัมภาษณ์ลักษณะของคำถามจะเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์และบุคคลในการสัมภาษณ์นี้อาจจะจัดรูปแบบทั้งเป็นทางการเรียกว่า formal interview และรูปแบบที่ไม่เป็นทางการหรือ informal interview ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบุคคลและเหตุการณ์อีกวิธีการหนึ่งของการเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงภาพคือการวิเคราะห์เอกสารหรือเป็น documentary analysis เอกสารต่างๆที่จะใช้ในการวิเคราะห์นั้นมีอยู่หลายรูปแบบนับตั้งแต่หนังสือพิมพ์ทะเบียนประวัติจดหมายติดต่อหรืออาจเป็นจดหมายระหว่างหน่วยงานหรือภายในหน่วยงานบันทึกข้อความท้ายจดหมายจดหมายเหตุบันทึกประจำวันสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงกิจวัตรประจำความคิดพื้นฐานของสังคมนั้นนอกจากนี้ยังมีบรรดาภาพถ่ายภาพยนตร์เหล่านี้เป็นสิ่งที่แสดงถึงบรรทัดฐานค่านิยมการดำเนินชีวิตของกลุ่มสังคมนั้นได้ในอีกลักษณะหนึ่งและยังเป็นการยืนยันข้อมูลที่ได้มาโดยวิธีการสังเกตและวิธีการสัมภาษณ์ทั้งนี้ในการเก็บข้อมูลจากเอกสารผู้วิจัยสามารถจะนำในลักษณะของเอกสารอีกแบบหนึ่งเช่นนิทานพื้นบ้านคำพังเพยคำสอนคำขวัญเพลงกล่อมเด็กหรือการศึกษาข้อมูลจากประวัติศาสตร์จากการบอกเล่าของผู้รู้
ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งของการเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงคุณภาพหลังจากที่เก็บรวบรวมข้อมูลในหลายลักษณะหลายวิธีและระยะเวลาที่ใช้ในการเก็บข้อมูลก็มีความแตกต่างกันไปการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องและเกิดขึ้นพร้อมกับการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยผู้วิจัยเชิงคุณภาพไม่จำเป็นต้องรอให้การเก็บรวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วจึงเริ่มทำการวิเคราะห์ข้อมูลเพราะการวิเคราะห์ข้อมูลสามารถทำได้ตั้งแต่เริ่มกระบวนการเก็บข้อมูลเช่นในขณะที่เราจดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆผู้วิจัยอาจเกิดแนวคิดเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งการที่ผู้วิจัยได้มีโอกาสวิเคราะห์ข้อมูลในระหว่างกระบวนการเก็บข้อมูลนี้ผลที่ได้อาจมีการลดทอนข้อมูลบางเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องหรือเป็นการช่วยปรับปรุงแนวทางที่จะเก็บข้อมูลต่อไปหรือช่วยกำหนดจุดความสนใจในการวิจัยให้ชัดเจนยิ่งขึ้นการนำผลการวิเคราะห์ข้อมูลอาจนำเสนอด้วยรูปแบบต่างๆเช่นนำเสนอในรูปแบบเมตริกกราฟแผนภูมิซึ่งรายละเอียดการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพจะอธิบายไว้ในหน่วยที่ 5ซึ่งผู้เรียนสามารถติดตามได้ในตอนต่อไปสรุปได้ว่าการที่ผู้วิจัยเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยวิธีการสังเกตการสัมภาษณ์หรือการวิเคราะห์เอกสารผู้วิจัยต้องใช้เวลาในการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วนข้อมูลที่ได้จะมีลักษณะเป็นเชิงพรรณนามีปริมาณของข้อมูลจำนวนมากดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีวิธีการและรูปแบบของการวิเคราะห์ข้อมูลและเสนอรายงานผลการวิจัยโดยคำนึงถึงประเด็นสำคัญและลักษณะกลุ่มของผู้อ่านหรือผู้ที่จะรับฟังรายงานการวิจัยเป็นหลักเช่นถ้าเป็นการเสนอต่อนักวิชาการผู้วิจัยจะต้องอธิบายถึงรายละเอียดของสภาพการเสนอข้อมูลบางอย่างได้ในรายละเอียดแม้กระทั่งข้อคิดเห็นของผู้วิจัยเองแต่ให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านที่เป็นผู้ที่อยู่ในระดับนโยบายการสรุปอาจจะต้องทำให้สั้นกระทัดรัดและชัดเจนโดยทั่วไปอาจเป็นการบรรยายสรุปโดยนำตัวอย่างข้อมูลบางอย่างมาใช้สนับสนุนการวิเคราะห์หรือการเสนอผลงานได้อย่างไรก็ตามการตัดสินใจการให้คุณค่าของการศึกษาวิจัยนั้นขึ้นอยู่กับผู้อ่านที่จะตัดสินใจด้วยผู้อ่านเองในลักษณะดังกล่าวซึ่งจะเป็นลักษณะของการนำเสนองานที่แตกต่างจากการวิจัยในแนวอื่น